สบายดีคือเก่าครับผมสบายดีไอ้ไส้นมนุ่งครับคนที่มีใจต่อคือเก่าครับคลิปนี้พอกันบ่าย4 โมงแรงครับบ่าย4 โมงแรงเด้อนะครับช่วงนี้มื้อนี้นะครับผ้าฉลามขาวมานะครับไม้เก่าไม้เดิมคือเก่านะครับหลังจากวัง3-4 มื้อที่ผ่านมานะครับฉลามขาวนะครับถูกเดือยนะครับถูกเดือยไก่ป่านะครับพักฟื้นอยู่4-5 มื้อนะครับ4-5 วันนะครับมื้อนี้ก็เลยพาฉลามขาวมาย่ำไม้เก่าครับเขาจะทำแต้มได้หรือไม่ครับผมติดตามครับจวดๆครับ
จบเร็วจบเร็วครับผมฉลามขาวครับหลังจากถูกเดือยครับผมสวยงามมากๆครับหลังจากถูกเดือยครับผมสุดยอดเลยจบเร็วครับ